วัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำเมนูแซนด์วิชทูน่านะคะเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบของเราได้แก่ขนมปังโฮลวีตผักเรดโอ๊ตทูน่าแครอทมายองเนสพริกไทยและเกลือค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็เอาทูน่ามาแล้วก็เอาน้ำออกนะคะเอาแต่เนื้อมันค่ะตามด้วยมายองเนสนะคะเราก็คลุกมายองเนสกับทูน่านะคะให้เข้ากันค่ะตามด้วยพริกไทยเล็กน้อยนะคะเกลือแค่ปลายช้อนนะคะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มก่อนแล้วก็มาคลุกเข้ากันอีกทีนึงอันนี้เราก็คลุกทูน่ากับมายองเนสใส่กันเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็มาใส่ขนมปังเลยอันนี้เราก็ขนมปังมานะคะด้วยทูน่านะคะเราก็เกลี่ยให้ทั่วขนมปังนะคะอันนี้เราก็ทาด้วยทูน่าเรียบร้อยหลังจากนั้นก็โรยด้วยแครอทนะคะแครอทนี้เราจะหั่นแบบเป็นลูกเต๋าก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกจะเอาแบบซอยหรือหั่นเป็นลูกเต๋าส่วนแผ่นนี้เราก็จะใส่ผักหรือจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะผักแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนพอเราใส่ผักเรียบร้อยเราก็เอาแผ่นที่เหลือนะคะประกบกันอีกค่ะนี่แล้วก็กดลงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแซนด์วิชทูน่าค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแซนด์วิชทูน่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆช่วงเช้าไม่ได้ทานข้าวสามารถทานแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบขนมปังที่กรอบๆก็เอาไปปิ้งก่อนนะคะแล้วก็มาทำก็ได้ค่ะสาวๆคนไหนอยากลดน้ำหนักก็สามารถทำได้นะคะเราเลือกขนมปังที่เป็นโฮลวีตนะคะมาทำทานช่วงเช้านะคะค่ะถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาให้ชมค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ